The long waiting is over. But the flagship is here. Stadium, the next generation finest. วันนี้นะครับผมนะครับน้องบอลนะครับ ก็มารับหน้าที่นะครับเป็นพิธีกรคู่กับพี่เกมนะครับพี่แม็กไปไหนก็เดี๋ยวค่อยไปสืบกันแต่วันนี้เรามีโปรดักต์ใหม่ล่าสุดคือมันเป็น 10-year anniversary เนาะสำหรับ LiSig อะโชคดีที่ได้น้องบอลมาเพราะว่านี่คือยูเซอร์ตัวจริงของคนใช้ LiSig มาก่อนครับผมบอลเริ่มใช้ตั้งแต่อะไรผมเริ่มใช้ตั้งแต่ยุคที่เป็นพอร์ตพวก HD ตัวดำตัวแดงทุกคนรู้จักแล้วก็มาเป็น Helix เลยใช่คราวนี้ Helix ก็จะแตกลายเป็น HX Storm HX Effect เนาะ HX Storm XL ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับ LiSig ตัวเนี้ยออกมาตั้งแต่ 2025 เนาะถ้าพี่จำไม่ผิดนะบอลก็คือ LiSig Helix Stadium XL แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเนาะ Stadium Floor ซึ่งวันนี้ทุกท่านเห็นกันเนี่ยมันคือ Helix Stadium XL ตัวท็อปสุดอันนี้วันแรกที่เราเห็นกันเลยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกไงบ้างอันนี้ถามสำหรับคนที่ใช้จริงๆในมุมมองตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเราก็รอคอยพวกดา Helix ก็ถือว่ามีมานานมากๆนะครับแล้วก็เราไม่รู้เลยว่าตัวใหม่เนี่ยจะออกไปในทิศทางไหนวัสดุเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างพอมีข่าวมาก็ follow กันเลยว่าแบบอยากได้อยากเห็นช่วงปลายปี 2025 ถูกต้องมีข่าวมาแล้วใน YouTube อะไรต่างๆก็มีการได้เห็นคลิปเล็กๆเห็นคนเริ่มเล่นแล้วเราก็แบบแอบเริ่มหลอนว่าอยากได้อะไรเงี้ยพอมาถึงวันเนี้ยต้องบอกว่าเห็นพร้อมกันทุกคนครั้งแรกตรงนี้เรา first impression ก็รู้สึกว่าโอ้อันนี้คืออะไรครับซีดเลยอะคือมันเปลี่ยนแปลงเรียกว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยแบบจอทัชสกรีนอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะผมยังไม่ได้ลองไม่ได้รู้สเปคอะไรเลยลองทัชดูก็คือตามนิ้วอะรูปโปรดักต์แอมอะไรต่างๆข้างในเนี่ยคือสวยงามอะเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายตามสไตล์ LiSig ถูกต้องแล้วก็ปุ่มเยอะวัสดุอุปกรณ์ก็ดีต้องเรียกว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่เราเห็นใน LiSig Helix เนาะเขาเรียกว่า Scribble Strips เป็น Display Bar จอที่ฟุตเราก็จะเห็นจอที่ฟุตที่มันเห็นว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งต้องบอกกันว่าสเปคคร่าวๆก่อนคือน้ำหนักลูสเวทลงมาแน่นอนอันนี้น่าจะ11ปอนด์นิดๆประมาณ5โลบวกลบพี่ไม่แน่ใจตัวเก่ากี่กิโลรู้แต่จะเบาลงตัวนี้จะเบาลง5โลนิดๆนะครับปุ่มเท่าเดิมไหมพี่บอลเท่าเดิมครับวัสดุก็ดูพี่ว่ามันดูแข็งแรงมากเลยอ่ะอันนี้ในกล่องเขาก็จะมี เป็นชีทนะครับก็in out มันเนี่ย control จะมี insert พวก expression foot switch หมายความว่ามันจะมี A กับ B slash กันอยู่เห็นไหมครับแล้วก็ C กับ D สมมุติว่าเรามี dual foot switch แล้วเราต่อเป็น TRS เนาะเราก็สามารถใช้2สวิตช์ได้ในการ on off LiSig มันเจ๋งที่ถ้าเราต่อเป็นแจ็คปกติมันก็จะสามารถใช้ได้แค่1อันหมายความว่าเราต่อได้Dual Foot Switch ได้ถึง2ชุดหรือเขาจะมี Expression EX2 อันนี้หน้าตาเปลี่ยนแปลงไปเลยนะแล้วเขาจะมีการบอกว่าเราต้องเสียบยังไงกดสวิตช์ได้ด้วยแล้วก็มี Expression ได้ด้วย Input มี3 Input เป็นสายแจ็คปกติก็คือกีตาร์1กีตาร์2แล้วก็มี XLR เป็น Mic In เนาะซึ่งสามารถจ่าย Phantom ให้ได้เป็น Nutrix นะครับแล้วเราก็จะมี FX Loop 4 ชุด Output เนี่ยแหมจะเยอะไปไหนมี XLR 1 ชุดสเตอริโอเนาะแล้วก็มีเป็น Quarter Inch ก็คือเป็นสายแจ็คคู่หนึ่งเท่ากับ2สเตอริโอเนาะแล้วก็มีหูฟังช่องเสียบหูฟังเป็นหัวใหญ่นะเป็น Quarter Inch แล้วก็มี Nexus อันนี้น่าจะเป็นระบบของ LiSig ต่อกับครอบครัวเขาอะ Family เขาเช่นตู้แอม LiSig Variac หรือไม่ก็จะเป็นไอตัว FR เขาตรงนี้ที่พิเศษคือ Micro SD card เอาไว้ทำอะไรครับพี่ตัวนี้จะเป็นเก็บ Data ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพวก Loop Playback เพลงแล้วก็ Memory ต่างๆที่เราเช่น Preset อะไรต่างๆจากโรงงานเนี่ยมัน32กิกเราถอดออกมาเปลี่ยนเป็น64กิกเนื้อที่ก็จะมากขึ้นก็สามารถเก็บอะไรได้มากขึ้นซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ตัวเก่าไม่มีใช่ไหมครับไม่มีครับไม่มี SD card นะไม่มีเรื่องนี้โอเคแล้วก็ SPDIF Digital In Out USB A สำหรับ internal adapter MIDI In Out เป็น5 พินแล้วก็ USB C สำหรับต่อคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็เป็น audio interface ได้นะครับแล้วก็ต่อกับแอปพลิเคชันเขา AC Power เป็นแบบ Power Core อย่างนี้เลยแล้วก็มีสวิตช์ On Off ถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่พี่เคยเห็นในบรรดาเอฟเฟกต์แล้วนะจริงๆเรียกว่าเยอะ
แบบเผื่อเหลือด้วยซ้ำ ถูก การ ต้อง ใช้งานคือครอบคลุมอ่ะ กันพี่ขอพูดเรื่องฟลอร์นิดนึงฟลอร์จะไม่มี Scrabble Strips อย่างนี้ In Out ต่างกันจอทัชสกรีนเหมือนกันไม่มี Expression Pedal เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องกันดูว่าคุณให้ In Out มาขนาดนี้มีจอทัชสกรีนจะโหลดนานแค่ไหนนะครับ พี่ก็แค่ลองตั้งนาฬิกาจับเวลา พี่จะนับ 3 2 1 บอลกดเปิด ได้ครับ 3 2 ไป โอเค ประมาณ 1 นาที 5 วินาที 45 นะครับ UI ต่างไปกว่าเดิมไหมอย่างเช่นดูที่จอก่อน คือส่วนตัวผมนะ ผมยังรู้สึกว่า UI เนี่ยเขายังมีความเป็นแพทเทิร์นไลซิกเราต้องบอกกันอย่างนี้ว่าไลซิกเนี่ยเป็นแบรนด์มัลติเอฟเฟกที่เราใช้ง่าย easy user มาตั้งแต่แรก ผมเลยมองว่าเขาอาจจะมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว ถูกต้อง เขาก็เลยมา adjust ตรงนู้นตรงนี้เพื่อความสดใหม่ขึ้นแล้วก็ยังปรับง่าย Scrabble Strip ก็เหมือนเดิมถูกไหม เหมือนเดิม เหมื ครั อบ นเดิม Switch เหมือนเดิม แต่ผมแอบรู้สึกว่ากระชับขึ้น เอาอันนี้ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค มันเป็น2เลเยอร์ใช่ไหมฮะ ครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเรียวขึ้นอ่ะถ้าเป็น Helix ตัวเก่ามันจะป้อมๆเลย จะเป็นสเต็ปอัพขึ้นมาทำให้เราไม่กดโดนกันเนาะแล้วก็ expression เอาความรู้สึกก่อน พี่ว่ามันแน่นดี แล้วก็ดีไซน์ใหม่หมดเลยเนาะถูก ใหม่หมด บอ เลยไม่เหมือนเดิมเลย พี่อยากเริ่มจากฝั่งบอลก่อน เราจะเห็นว่าเรามี master volume เนาะตรงนี้เนาะทุกคนเห็นนะครับ อันนี้คือ master control เห็นไหมครับ แต่คราวนี้อยากให้ดู 3 อันนี้ เราจะมี 3 output ที่ control ได้ output นี้คือ quarter in หมายความว่าจำ output ข้างหลังได้ไหมครับ ที่มันเป็น2 out ที่มันเป็นสายแจ็คบอลจะเห็นว่ามันเป็นขึ้นเป็นรูป ครับ XLR ตรงนี้ข้างล่าง แสดงว่าเรา control master ของ XLR เนาะคราวนี้ถ้าเราจะ control master ของ quarter in ก็กดเป็น quarter in แล้วเห็นไหมครับมันเปลี่ยนไอคอนหูฟัง เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันแยกระบบการ feeding เสียง output ต่างๆ ตรงนี้ได้ไหม อันนี้คืออะไรครับ อันเนี้ยมันคล้ายๆกับ flag อะครับหมายความว่ามันสามารถมีคล้ายกับ tracking DAW อะเราสามารถโยนเพลงเข้าไปได้ แล้วก็อันนั้นอะมันจะเหมือนเป็น play forward ก็สามารถใช้ปุ่มตรงนั้นได้ ฝั่งพี่อันนี้มีอยู่แล้วเนาะปุ่ม home away on home ตลอดก็คือเราจะไปไหนก็กลับมาที่ home นะครับหนอบตรงนี้คือเปลี่ยนเลือก preset เห็นไหมครับ scrolling preset ทุกคนเห็นเนาะสมมุติว่าเราจะเลือก preset คลิกเห็นไหมครับคลิกเลือกได้เลย อันนี้คือ showcase mode อันนี้คือสิ่งใหม่บอลน่าจะแบบสิ่งใหม่แน่ๆพี่กดให้ดู ผมคิดว่า MP3 อ่ะ พี่กดให้ดูก่อนปึ้งเห็นไหมครับว่านี่มันคือ เขาจะเขียนเลยว่า ต่อ Helix กับคอมพิวเตอร์เรา แล้วก็โยนไฟล์เวฟเข้าไป จะเป็นโมโนก็ได้หรือสเตอริโอก็ได้8 track แล้วคราวนี้เราก็จะมี track เป็นไฟล์เวฟวิ่งอยู่ตรงนี้ ปุ่มถัดมาคือรูปอะไรเอ่ยบอลเห็นไหม Amplify หมายความว่าสมมุติว่าเราเซตอัพอะไรก็แล้วแต่สมมติพี่เซตอัพที่รีเวิร์บอยู่ พี่จะกลับไปที่แอมป์พี่ไม่ต้องกดปุ่มนี้ก็ได้ พี่กดมันที่นี่ เด้งไปเลย ถูกต้องในกรณีที่เรามีแอมป์2ตัวอย่างเงี้ยมันก็จะกดสวิตช์แอมป์ไป ส่วนนี้ก็เป็นเซฟไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นปุ่มเซฟเนี่ยเซฟแอดอะไรก็ว่าไปกลับมาโฮม ปุ่มนี้คือ XY button นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับเนี่ยพอเรากดแล้วมันเหมือนจะสโกร์อย่างนี้ได้เนี่ยมันเหมือนเป็น calibrate something ส่วนตรงนี้เป็น lower knob มี upper knob กับ lower knob นะ upper knob คือเลือก preset ถูกไหมครับ lower knob เลือกชนิดของบล็อกที่เราต้องการ อันนี้เลื่อนเพจสมมุติว่าแอมนะครับเห็นแอมนะครับเลื่อนเพจเห็นไหมเลื่อนเพจตรงนี้ได้กลับไปที่แอมเนาะเมื่อกี้เราเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะจากหน้าจอใช่ไหมครับบอลจะเห็นตรงนี้ Black อะครับ คือ undo กับ redo นี่ undo มาพูดถึงฟุตสวิตช์เท่าเดิมถูกไหมบอลundo ฝั่งนี้ก่อน Preset Storm เขาเซตหน้า layout มาเป็นแบบนี้แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตอนนี้มันจะเป็นโหมด storm กับ preset สลับกันเนาะถูกไหมนี่คือเลือก preset อันนี้คือกดอีกทีนึงเป็น storm แล้วบอลจะเห็นสิ่งนี้ที่ Lysic มี โอเค touch ปุ่ม เลือก Edit ว่าตรงนั้น ใช่เนี่ยทัชได้เลยเห็นไหมครับอันนี้มีอยู่แล้วนะอันนี้กลับมาที่ preset ตอนนี้เราอยู่ในโหมด preset เลือก preset เนาะฝั่งบอลเนี่ยจะเป็น bank up bank down ซึ่งอันนั้นเปลี่ยนได้นะครับจะให้เปลี่ยนเป็น preset up preset down ไป setting อิสระ ใน global ได้ ถ้าพี่กด hold ตรงนี้เนาะ ครับ ปึ๊บสังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นโหมด storm Snapshot snapshot combo แล้วก็อะไรเนี่ย transport ลองดูก่อนว่าถ้าพี่ใช้โหมด combo มันเป็นยังไง ครับ อันนี้คือทางโรงงานทำมากดปึ้งก็จะกลายเป็น preset เป็นข้างบน Snapshot snapshot อยู่ข้างล่าง อันนี้มันก็จะกว้างมากขึ้นแหละสำหรับการใช้งานถูกไหมครับ คราวนี้มีอีกถ้าเราโฮไปอีก ถ้าบอลอยากจะเป็น storm อย่างเดียวบอลกด storm ปุ๊บคราวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะกลายเป็น storm A กับ storm B storm A แล้วถ้าบอล
บอลกดตรงเมื่อกี้มันจะกลายเป็นฟังก์ชันของ Storm B หมายความว่าพี่กลับไปที่ Storm A ก่อนนะนี่คือหน้า Storm A แล้วเราสามารถฟลิปอีกหน้าหนึ่งให้มันเป็น Storm B Storm B อาจจะเป็น Looper ก็ได้จะตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับ Storm B อาจจะเป็นก้อนอีกบอร์ดหนึ่งของเราก็ได้ซึ่งอยู่ใน One Preset อันนี้ในโหมด Transport Mode หมายความว่ามันจะน่าจะเป็นอยู่ในโหมดนี้ครับเราสามารถ Playback ได้ด้วย Feet คือใช้เท้าเรากด Play กด Forward Reverse แล้วแต่ Mute Looper Metronome แล้วเราสามารถ adjust ได้หมดนะครับเซฟที่เท้าเราก็ได้เปิด Metronome ก็ได้คือ adjust ได้เยอะพี่ว่าอันเนี้ยดีมาได้ถือว่าประทับใจอยู่อันนี้เป็นสิ่งที่ว้าวที่สุดก็คือทัชสกรีน8 นิ้ว OLED พี่เป็นคนใช้แบรนด์ทัชสกรีนอยู่แล้วพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยก็ถือว่าว้าวสำหรับพี่มากเลยรู้สึกว่ามันมีความใช้มีความแบบแน่นดีพี่บอลลองดูว่ารู้สึกไงบ้างกับทัชสกรีนลองทัชดูก่อนเร็วอย่างแรกคือเร็วเลย latency น้อยมาก lagging น้อยมากยังไม่เคยเห็นจอ multi effect ที่เร็วเท่านี้นะเร็วจริงใช่อันนี้คือประทับใจมากแล้วก็ความเป็น OLED ลองดู background ข้างหลังblack มันคือ black จริงๆมันมืดมันดำจริงเนาะฟังก์ชันต่างๆก่อนพี่บอลอยากรู้ตรงไหนบ้างตอนนี้เราอยู่ในโหมดหน้าหลักที่เราสำหรับ perform เนาะ snapshot นี่ก็จะบอกหมดเลยอันนี้คือ factory เนาะคราวนี้ความเจ๋งของ Line6 Helix ตัวเนี้ยพี่ว่าเขาให้ information มาดีครับจะเห็นเครื่องหมายวงกลมแล้วก็มีตัว I ข้างๆ snapshot โอเคเห็นครับมันคือ information ถ้าพี่กดปึ้งมันจะบอกเลยครับว่า preset เนี้ยที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยsnapshot 1เนี่ยเป็น rhythm เนาะเป็น heavy lock rhythm แล้วเขาก็จะบอกด้วยว่า pick up อะไรอาจจะใช้กีตาร์อะไร playback system เป็นอะไรเขาเซตจากอะไรเขาบอก information มาให้เราหมดอันนี้เจ๋งเพราะว่าบางคนไม่รู้ไงใช่ไหมบางคนบลายแบบอะไรวะอะไรเงี้ยนี่เขามี information มาให้อันเก่าไม่มีนะไม่มีนะเราก็ต้องรู้เองอันนี้คือผมว้าวมากเลยนะแล้วดูดิบอกหมดเลย Expression 1คุณใช้อะไร2เป็นอะไรคือหลายๆคนต้องบอกว่าสมมุติว่าเราให้อีกคนนึงปรับเอฟเฟกต์ให้ที่เขาจะบอกกันว่าเฮ้ยไปเล่นที่แต่ละที่มันไม่เหมือนกันหรอกเพราะอย่าลืมว่าเราไม่เคยรู้ information เลยว่าเขาใช้อะไรในการปรับเขาใช้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าเสียงเนี้ยแล้วคุณเอากีตาร์ที่เป็นทรงเลสพอลมาเล่นมันก็จะไม่ใช่เสียงบางพรีเซตจะบอกด้วยซ้ำว่าใช้ Telecaster Ultralux แล้วก็ใช้พามใช้การมิวในการเล่นแล้วเจ๋งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมบอลเห็นเครื่องหมายคล้ายๆคลิปหนีบมันคือ playback ครับ playback ของพรีเซตนี้ที่เขาสร้างนึกออกไหมครับคราวนี้พี่กด play นะมันก็จะได้ยินเสียงเดโมขึ้นมาว่าเนี่ยแทร็กของพรีเซตเนี้ยอัดไว้ว่าเสียงมันจะประมาณนี้อันนี้คือความเจ๋งมากๆที่รู้สึกว่าช่วยเหลือผู้ใช้งานได้ดีมากพี่เกมเคยเจอฟังก์ชันนี้ใน Multi Effect ยังค่ายไหนไม่มียังตอนนี้ยังไม่แสดงว่าผมรู้สึกเหมือนกันว่านี่คือสิ่งใหม่มากคุณมีพรีเซตให้คุณยังไม่ต้องลองก็ได้คุณเปิด Playback ฟังเนี่ยเสียงมันจะประมาณนี้เสียงประมาณนี้ก็คือมันไกด์ไลน์ได้เลยว่าไกด์ไลน์เลยว่าพรีเซตเนี้ยเราจะเสียงประมาณนี้ information เขียนมาบอกแล้วว่าถูกต้องเสร็จปั๊บเปิดถูกต้องเจ๋งมากต่อไปก็คือเรื่องของแอมเนาะเขาเนี้ยมันพัฒนาไปไกลกว่าเดิมหมายความว่าใช้เขาเรียกเทคโนโลยี Agora Amp Modeler ก็คือมาใหม่จริงๆ Agora นี่ของ Line6 เลย Dynamic Response ดีขึ้นกว่าเดิมเบาคือเบาจริงดิซึ่งเราไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองแต่ว่าเขาเคลมว่าเบาก็คือเบาจริงๆดังก็คือมาตามที่เราสัมผัสซึ่งมันจะต่างจากคำว่า Capture Profiler Profiling ก็จะอีกแบบแต่นี่ยังเป็น Modeler อยู่แต่ชื่อ Agora ความเจ๋งของมันคือบอลรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเล่น Line6 เราก็จะเห็นแค่นี้แหละถูกป่ะเนี่ยแค่แบบเป็นบล็อกที่บอลจะแอดแต่คราวนี้เขาจะมีโหมดหนึ่งที่เรียกว่าโฟกัสโหมดก็คือบอลลองกดรูปเลนส์ข้างๆแอมทางนี้ได้ครับบอลกดเข้าไปปึ้งมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปแอมนะครับอันนี้ก็คือ Solid 100พี่เดาว่าน่าจะเป็น Soldano ซึ่งอันเนี้ยมันก็แค่นี้ก็รู้สึกแบบน่าใช้แล้วมันทัชใจที่มันมีรูปแอมมาให้เพราะปกติเราไม่เห็นรูปแอมถูกไหมเราจะเห็นแค่พารามิเตอร์คราวนี้พี่จะลองเล่นดูแล้วกันตอนนี้คือเซตนี้นะครับลองดูนะครับก็จะมี in out ขึ้นเราเห็น in out ที่มันกระดกขึ้นมาตามเกณฑ์ใช่ไหมแล้วก็มีพารามิเตอร์8ปุ่มข้างล่าง8ปุ่มนี้ก็คอนโทรลได้ปกติเนาะคราวนี้จะเลื่อนเพจดูก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกตัวเก่ามีคำว่า hype ไหมไม่มีครับ
แซกมี แซกมี ใช่ไหมแซก Ripple มี Bias มีหมด โอเคไฮป์อันนี้มาใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันคราวนี้สิ่งหนึงที่อยากให้ดูก่อนคือโฟกัสโหมดบอลจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเซอร์เคิลตรงนี้นะครับ เป็นกลมๆอ่ะปกติถ้าเราจะอยากจะปรับแอมใช่ไหมแล้วเราแบงค์มากเลยจะปรับยังไงดีวะ4 ทางทางเนี้ยที่เป็นจออะบอลลากไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับเบลนให้มันตามชื่อที่เขาเขียนอ่ะเช่นไทป์มีประเภทของสิ่งที่เขาจะต้องการให้มันเป็นคราวนี้ลองฟังนะตอนนี้อยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวบอลช่วยลากไปทางเฟสคีนตอนนี้อยู่ตรงกลางก่อนบอลลองลากไปดูสังเกตว่าพารามิเตอร์เปลี่ยนเห็นไหมครับทุกอย่างเปลี่ยนพี่ลากกลับมาบอลลองลากไปตามที่ต้องการเลยฝั่งไหนก็ได้สมมติโซลิดตอนนี้เราอยู่โซลิดโคตรเจ๋งพี่มันเป็นไกด์ไลน์ที่ดีมากสมมติโนไอเดียจริงๆแบบเราจะปรับแอมที่มันเป็นโซดาโนโซลิด100เนี่ยให้มันเป็นคลีนได้ไงเราสตาร์เตอร์จากจุดเฟสคลีนเลยครับทุกคนลองดูที่จอนะคุณลองดูที่พารามิเตอร์นะครับเปลี่ยนหมดเห็นไหมครับมันจะค่อยๆขยับเพราะงั้นถ้าเราอยู่ between เนี่ยหมายความว่าอยู่ระหว่างสมมติคลีนพี่อยากได้แค่แบบครั้นนิดครั้นนิดที่พี่เลือกมาเถอะแม้โหมดเปลี่ยนลองฟังดูสมมติว่ารู้สึกว่าเกมมันเยอะไปบอลลดได้เลยครับลดได้เลยเนี่ยลดที่ไดรฟ์ได้เลยปากค้างครับเจ๋งไม่เคยเห็นใช่อันนี้เจ๋งมากพี่ชอบมากเลยในการเลือกตรงเนี้ยคราวนี้พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งในแต่ละสิ่งเนี่ยเขาจะบอกอินโฟเมชันเหมือนกันบอลลองกดไปที่เห็นไหมโอเวอร์ไดฟ์มันคืออะไรเขาก็จะบอกคราวนี้เรากลับไปที่สิ่งที่บอลถามคือไฮป์มันคืออะไรเขาบอกอินโฟเมชันอยู่แล้วครับมันไม่ใช่การแซกมันไม่ใช่การเพิ่มอะไรต่างๆแต่ลองฟังดูคราวนี้บอลลองสโคลลิ่งตรงนี้ก็ได้ว่าไฮจาก0ไปออฟเนี่ยที่ออฟไฮนะครับต่างแน่นอนคือมันมีความพี่แต่ความรู้สึกพี่ไม่ได้อ่านอินโฟเมชันมันแต่รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นมันมีเรนจ์ที่แบบรีสปอนส์ที่ต่างโทนไม่เหมือนกันแน่นอนไม่เหมือนเลยครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากเรามาดูที่แคปดีกว่าดอกลำโพงนั่นเองปึ้งเข้าโฟกัสโหมดหน่อยกดโฟกัสเลนอยากเห็นปึ้งว้าวคราวนี้จะมีรูปไมค์ครับแล้วก็จะมีแองเกิลของไมค์เนาะ45 degree หรือว่าเป็น0 degree อะไรเงี้ย45 degree ก็กดได้เลยสมมติว่าพี่เลือก0บอลลอง45ดูครับมันเหมือนเสียงมันถูกไมค์มันใช่หรือบอลจะสโคลลิ่งอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็เปลี่ยนประเภทไมค์บอลก็สามารถหมุนตรงนี้ได้สมมุติว่าเราอยู่0 ดีกรีบอลลองเปลี่ยนดูครับบอลผมพูดถึงรุ่นเก่าอะไรมีคนใช้นะรุ่นเก่าคนเคยใช้ถึงกับกลืนน้ำลายไม่ลงกันเลย
คืออย่างนี้มือกีตาร์อย่างเราเนี่ย ครับ บอกตามตรงว่าบางคนก็ไม่มีประสบการณ์ในห้องอัดไม่เคยไมกิ้งไม่เคยได้รู้อะไรเลยนะครับ ใช่ใช่ ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันก็จะมีให้เราหมุนตามพารามิเตอร์ใช่ปะ ใช่ใช่ ผมสารภาพตามตรงได้ป่ะว่าดีกรีอ่ะผมแค่หมุนแล้วผมก็ฟังว่าชอบอันไหน ซึ่งพอมันมีอิมเมจแบบนี้ให้เราเห็น มันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรโพซิชันเนี่ยเซนเตอร์เวลาเราขยับเนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นจุดๆแล้วก็มันจะมีเซนเตอร์แล้วก็ไปเอจจนไปขอบไปโคน ใช่ ไปอะไรก็แล้วแต่ ดิสแตนอย่างเงี้ยห่าง แล้วมันเวิร์กที่ แค่ไหน จอมันレスปอนส์เราตามที่เราต้องการ ตามเป๊ะเลย ถูกต้อง สำหรับคนที่ไม่เคยไมกิ้งผมบอกมาซ้อมกับอันนี้ได้นะครับ ถูก แต่ ต้ ถ้า อง คุณรู้เรื่องไมกิ้งนี่ได้อย่างดีเลยอะ คราวนี้โลคัสไฮคัสเนี่ยก็มีปกติเห็นไหมบอลลอง ปกติ ลองกวาดดู มีความละเอียดกว่าเดิมอ่ะเอาบอก มากเลย ต อะ รงๆใช่ มากเลย ใช่นะครับแล้วก็บอลลองหมุนไมค์มีกี่ตัวนะไมค์เยอะมากลองหมุน โอ้ ให้คนดูหน่อย ได้เลยครับ อันนี้ตัวแรกนะหนึ่ง 57อันนี้57ไดนามิกแน่นอน อันนี้เป็นเซน ผมว่าเพียงพอครับ ไม่รู้จะเยอะไปกว่าไหนละ ไม่มีทั้งหมด12 ตัว จะเอาอะไรกันอีกครับท่านผู้ชม ปกติไปซื้อไม้แต่ละตัวนี่ก็นะหมดตังค์แล้ว ถือว่าเยี่ยมมากแล้วมันจะบอกเห็นไหมครับอินโฟเมชันว่าประเภทไมค์เป็นไดนามิกเป็นอะไรแล้วก็คุณก็ select ดูว่าคุณชอบอะไรแบบไหนนะครับอินโฟเมชันต่างๆ อันนี้เหมือนกับแคปเป็นแบบ ดูโอป่ะครับพี่ ใช่เป็นดูโอแล้วก็ไมค์แต่ละตัวไม่เหมือนกันก็ได้ เช่น ตัวนี้อาจจะเป็นริบบอนตัวนี้อาจจะเป็น 57 มันทั้งเสียงดีแล้วมันทั้ง ใช่ เข้าใจง่ายด้วย ใช่ ตามสไตล์ไลซิกอันเมื่อก่อนเนี่ยง่าย อันนี้คือ ง่ายกว่าเดิม ง่าย ง่ายนะฮะง่ายกว่าเดิมจบที่แคปเนาะก็ว้าวกันไปแล้วนะเอฟเฟกก็มีแล้วคราวนี้เราอยู่ในโหมด preset stadium lock lick อันนี้เป็น factory preset นะพี่จะบอกว่าเอฟเฟกมัลติอ่ะส่วนใหญ่ factory preset ส่วนใหญ่ก็จะทำแม่งนิดนึงเท่าที่เราลองแต่อันเนี้ยทำ factory preset มาได้น่าสนใจคือมันใช้งานได้เลยนะครับเพราะงั้นเราลองอยู่ใน preset เนี้ยแต่พี่จะดู snapshot เขาว่ามีอะไรบ้างกด snapshot เห็นไหมครับว่า snapshot เป็น rhythm clean คราวนี้ snapshot คืออะไรก่อน คือเวลาเราเปลี่ยน preset อะไม่ว่าจะมีแบรนด์ไหนที่เป็น multi effect อะยังไงก็ต้องมีการโหลดดิ้งเพื่อ recall ใช่ สิ่งที่เราจะเรียก preset ซึ่งมันจะสะดุดอยู่แล้ว คือแบรนด์บางแบรนด์เขาทำเป็น preset อย่างเดียว เขาก็จะใช้ระบบ spillover เนาะก็คือให้ reverb มัน linking ไปกับอีก preset หนึง โอเคเข้าใจ ซึ่งมันก็จะมี gap แหละโอเคในการ recall preset แต่ก็เนียนขึ้น แต่ในระบบทั่วไปเขาจะใช้ระบบถ้าเป็นแบรนด์สีเทาก็นูรัลเนี่ยเขาจะใช้คำว่า scene ถ้าเป็นไลซิกก็คือ snapshot snapshot นะครับซึ่ง snapshot ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังอยู่ใน preset แล้วก็เราเซตว่า clean ใช้ตู้แอมอันนี้ on reverb lead ใช้แอมเป็น crunch delay reverb ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราเลือก เราก็อยากรู้แหละว่า snapshot เนี่ยมันมี latency ไหมเดี๋ยวพี่บอลจะสวิตช์ระหว่าง clean กับ rhythm แล้วกัน ลงไปครันลองดูคลีนเวทดิมันมีอะไรคลีนเวทมีอะไรใช้บ้างก็ดูเขามี modulation ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้70เนี่ย70 คอรัสก็กดเลย หน้าตาก็มาเลย ตอนนี้เป็นพรีเซตที่ชื่อว่า plexiglass โอเคเขาใส่อะไรบ้างอ่ะพี่ปิด distortion ออกปิดนะครับเขาใส่มาพี่อยากฟังแอมอย่างเดียวไปที่เลสครับ อ๋อโลเกนนี่ดีมากคราวนี้พี่ขอสโคแอมให้เขาดูหน่อยพี่บอลพี่เห็นแล้วมันก็ไม่กดก็ไม่ได้เนาะ ใช่ไหม แต่กดมาล่ะ ต้องกดสิไปลุย ไปเลยพี่บอลกดมาแล้วคราวนี้อย่างนี้ครับจะเห็นไหมครับว่า
แอดแคปบ็อกมาก็ได้คำนวณมาแล้วว่าคู่กับแคปนั้นนะหรือถ้าไม่แอดก็ไปแอดเองแต่สมมุติว่าพี่บอลเลือกคู่กันมาขอดูหน้าตาหน่อยไม่รู้ว่าแอมอะไรก็ไม่รู้นะบอลต้องมาผิดทางแล้วต้องไป JT หรือเปล่ามันมีคำว่า J กับ T อยู่แจ็คธรรมรัตน์เนี่ยผมไม่คิดอย่างนั้นผมไม่ไปเอาเหรอไม่ใช่เหรอพี่แจ็คเขามาทำเหรอขออันนี้น่าจะสนใจอันนี้ต้องลองครับ Vox AC30 ไปพรีเซตอื่นที่กลับไปที่โหมดพรีเซตลองไป Double ลองฟังดูว่า Double มันเป็น2แอมป์นะครับแล้วก็จะมีการเมิร์จลงมาอย่างนี้เดี๋ยวขอดู snapshot เขานิดนึงว่าเขาตั้งเป็นอะไรไว้บ้างปึ้งมันตอบสนองเราแค่ไหนเนาะพี่เล่นเบาที่สุดผมอยู่หน้ามอนอ่ะผมรู้สึกว่าเหมือนแอมจริงมากใช่แต่ตัวพี่เกมเองอ่ะจะรู้สึกถึงレスปอนส์ได้ดีกว่าคนอื่นถูกต้องคนเล่นเนาะเราลองดูว่าแอมโมเดลเขาเป็นยังไงนะครับบอลลองกดโฟกัสโหมดพี่ชอบหน้าตา มันเป็นโฟกัสโหมดมากเลยวะถ่ายได้เหมือนเดิมทำไมผมรู้สึกว่าผมถ่ายไปตัวไหนก็เสียงดีหมดเลย บอลต้องโดนแล้วล่ะบอลพูดนี้เหมือนบอลแบบเหมือนจะโดนอันนี้นอกเรื่องนะครับวันนี้พี่แม็กเขาไม่อยู่ใช่ไหมแล้วผมก็มารับหน้าที่แทนอันนี้คือผมเป็นลูกค้าหรือเปล่าแล้วอันนี้คือเป็นคนขายแล้วเป็นคนขายแม็กพี่รับ2หน้าที่นะแม็กก็คือเอาง่ายๆถ้าวันนี้แม็กอยู่ผมอาจจะไม่อะไรเลยอันนี้เริ่มรู้สึกแล้วใช่ครับผมอาจจะอยู่เฉยๆบอลบอกเริ่มรู้สึกแล้วเราจะลองแอดสักบล็อกหนึ่งเอาเป็นวาแล้วกันลองหา expression เลื่อนได้โอเคอันนี้ครับว่าผมเดาว่าเป็น Vox V846 เลื่อนได้เลยปึ๊บพี่จะลองดูนะครับตอนนี้พี่เดาว่าสีเนี้ยอันนี้คือวอลลุ่มถูกไหมครับถูกไหมถ้าพี่กดเขาเรียกว่า push ลงไปปึ๊บถ้าพี่ push อีกทีนึงปึ๊บมันจะกลับมาวอลลุ่มสังเกตไฟตรงนี้เนาะพี่ขออนุญาต push ให้ดูนี่เห็นไหมครับมันจะ on off ได้จากสวิตช์ตรงนี้เลยแล้วมันจะ switching เอง favorite overdrive line 6ที่บอลใช้มันมีอะไรบ้างก็หลักๆก็มี808แน่นอนต้องมีแล้วก็จะมีทิมมี่ทิมมี่มอเตอร์ทอร์ก็คือคลอนในผมขอฟังเอฟเฟกต์ยอดนิยมหน่อยนะฮะ808ครับลองปิดก่อนอันนี้เป็นคลีนพี่บอลลอง on lead ผมอยากฟังคลอนมีโนทอร์เจอแล้วโอเคไปกดโฮมมิโนทอร์ลองดูอันนี้พี่เอาซิงเกิลคอยแล้วกันนะตอนนี้อยู่ตรงกลางเนาะครับยังไม่เปิดด้วย
โอเคลองอ้อนปึ้งอันนี้พี่ชอบครับมันมีความ transparent นิดนึงพี่ก็ไม่ได้เคยลองคลอนออริจินอลราคาหลักแสนจริงๆได้บ่อยขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าโอเคนี่คาแรคเตอร์ของมันพี่เข้าใจคาแรคเตอร์แต่พอยต์คืออันเนี้ยมันตอบสนอง response ได้แบบลองฟังนะครับและสุดท้ายครับ is this on ลอง คืออะไร ซีดอีกแล้วครับอันนี้พี่บอลซีดไป3 รอบแล้วมันเห็นถึงレスปอนส์การกวาดเลย ใช่อันนี้คนฟังนะมันจะแบบเบามากแล้วแบบใช่จะหายไหมวะไม่หายนะครับผมสงสัยตรงนี้อย่างหนึ่ง it this on ก็คือมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเปิดเอฟเฟกต์เพื่อเอาอาการมาช่วยใช่เราลองดูก็ได้ว่าพารามิเตอร์มันคือเกณฑ์เหลือเห็นไหมเกณฑ์เหลือ9เองอย่างที่พี่บอลพูดใช่มันเหมือนเอาแค่ mid range ของมันมาเพิ่มสมมติว่าพี่ออฟแล้วกันนะครับจอห์นเมเยอร์มานี้ได้ไหมครับจอห์นเมเยอร์อย่าไปอยู่แบรนด์อื่นเลยกลับมาแบรนด์เอากันนี้เลยครับ ไม่แน่นะจอห์นลองอาจจะไม่แน่พี่ว่า TS เมื่อกี้กรีนนะทูบสครีมเมอร์พี่ว่ามันก็ว้าวแล้วนะแต่อันเนี้ยเขาเรียกว้าวเอาตายจริงอันนี้บอกจริงเอาจริงเลยแหละทีม่าเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบใช้จากรุ่นเก่ามาเลยครับปึ๊บมาแล้วขออนุญาตไปโลเกนพุชครับได้เลยครับลองค่อยๆลากไปอันนี้พี่ชอบมากเลยกราสซี่นิดนึงมันคือจริงๆมันคือโมเดลอะไรนี่เขาจะเขียนอยู่เนี่ยทิมมี่นะครับทิมมี่โอดีป่ะครับเขาจะเขียนใช่เนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ว่าเป็นทิมมี่ก็ดังๆก็ยังอยู่ใช่ไหมบอลลองดูดิลองสโกให้ผู้ชมดูช้าๆผมให้ดูนะโอ้แล้วมันมีหน้าตามาไงทูบโอไดอย่างเงี้ยมันแบบมันเห็นแล้วมันรู้เลยใช่ต้องเดาไม่ต้องไปดูในแมนนวลด้วย808เห็นไหมมีหมดเราจะเห็นว่ามันแยกแคตตากรีอยู่แล้วอย่างฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นแคตตากรี distortion delay reverb modulation เอาใจตากล้องนะครับฝัดใช่เอาใจตากล้องหน่อยฝัดมายังมาแล้วโอ้โหดูรูปฝัดเขาโอ้โหเป็นไงล่ะตากล้องแบบซีดแล้วผมให้ฟังอย่างหนึ่งทุกคนลองฟังดูนะครับฝัดถ้ามันเจ๋งๆพอพี่ดันสายขึ้นมันจะมีอีกโน้ตนึงที่เป็นโอเวอร์โทนมันจะดาวลงลองฟังนะครับนี่วู้ลงมาได้ยินปะหน้าต้องบูดตามตายแล้วมันมีความแบบข้นของโคลนเนาะความแบบฝัดซี่ครับผมไม่ค่อยได้ยินเสียงฝัดจากในมัลติแบบนี้นะเข้าใจคือฝัดที่พี่ลองมานะครับอันนี้ต้องบอกกันตรงๆแคมเปอร์ทำฝัดได้ดีมากนะสำหรับพี่พวกออกเทปฝัดดีแบบโอ้วินเทจจริงๆแต่พอเจอฝัดในเนี้ยน่ากลัวแล้วล่ะ เพราะอย่างนี้ครับเรื่องของฟัสเล่นกับไดนามิกของレスปอนส์สูงมากๆเพราะงั้นการที่จะแคปเจอร์หรือโมเดลเลอร์ตัวฟัสเนี่ยมันจะค่อนข้างยากซึ่งทางแบรนด์พี่บอกอีกแบรนด์แล้วกันแบรนด์นูโรหรือแบรนด์อื่นพยายามจะแคปเจอร์ไดนามิกレスปอนส์ตรงนี้ให้มันได้ดีที่สุดซึ่งฟัสเป็นหนึ่งในตัวที่เรียกว่าแคปเจอร์ยากที่สุดหรือโมเดลเลอร์ยากที่สุดแต่ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากลองดูว่าจูเนอร์หน้าตาเขาเป็นยังไง
เหมือนเดิมไหมพี่บอลเอาถามก่อน มันเหมือนแพทเทิร์นมันคล้ายเดิมแต่ว่าจอสวยกลางขึ้น อย่างนี้ดีกว่า คราวนี้ถ้าคุณรู้จักจูเนอร์ยี่ห้อดังเช่นปีเตอร์สันเนาะคุณเปลี่ยนเป็นสโตรบแล้วดูหน้าตาของสโตรบเขาหน้าตาดีมาก ว่ามันผมรู้สึกว่าดูง่าย เร็วด้วย เร็วมากครับ เร็วจริง โอเค งั้น exit กับพี่มาที่ 2C นะพี่ก็เลือกมั่วๆนะ Dream b i e n โอเค พี่ขอดูหน่อยว่า reverb อะไรเนี่ย ฉ่ำมากกริส น่าจะมีในโมเดลเก่าแหละครับ ใช่ครับ ต่อมาลองดูที่อันนี้วินเทจใช่ไหมวินทายดายอะไรสักอย่าง Wind ลองดู Dry โอเค ว้าว อันนี้มันแท็บเทมโปได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามือพี่ไปโดนนะมันจะขึ้นเป็น มันจะมีระบบทัชของมันอ่ะ พี่ลองแท็บดูแล้วกันนะเนี่ยตัวเลขก็จะขึ้นแล้วลองเทมโมโลดูนะว่ามันนี่คือ snapshot ใน preset นี้นะครับ ขอดูเลย เทมโมโลขอดู Y เลย Y กว้างนิดนึง มีอะไรที่ใช้ไม่ได้มั้งเนี่ย ใช้ได้ทุกอันนะคือแล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปทำงานแบบไหน เนี่ยคือแบบคุณเลือกได้เลยแล้วมันไม่ได้มีประเภทเดียวเนาะสมมุติคุณจะเลือกคุณก็ไปเลือกเอาแล้วกันว่าจะใช้เทมโมโลแบบไหน อันนี้น่าจะยอดนิยมอะครับ อันเนี้ยเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้ววอร์มลงนะครับคราวนี้พี่บอลเราก็มาถึงแบบรอพรีเซตกันไป3วัน4วันแล้ว ใช่ เราลองสร้างพรีเซตที่เราต้องการ ครับ พี่บอลวิธีการสร้างมันมีหลายวิธีครับ ครับ ถ้าเรากดอย่างเงี้ย Factory Preset เราจะเห็นว่าเนี่ยลากไปเนี่ยถ้าพี่คิดว่ามันน่าจะมีสัก64 Preset นะก็จะแยกเป็นกี่แบงค์16 แบงค์แบงค์ละ4อ่ะพี่ไม่แน่ใจคูณแล้วมันเลขเท่าไหร่เนาะเราไป User เนี่ยพี่บอลดู เยอะมากครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดจะได้ประมาณ512 Preset ปรับกันไปเลยครับ 500 เซฟได้512 preset ถือว่า นะค เย รับ อะมาก เพราะว่าเห็นไหมแบงค์มันเยอะมากเลย อันนี้วิธีการอย่างแรกก่อน เราชอบสารตั้งต้นจากตรงนี้เนาะแล้วพี่กดเซฟแล้วมันจะเซฟที่เลขไหนก็แล้วแต่แล้วเราค่อยมา adjust อันนี้คือสร้างจาก preset factory เนาะแล้วมาอยู่ใน user อันนี้ก็ง่ายๆ สมมุติพี่ลองเซฟดูนะปึ้งก็ตั้งชื่อได้เลยสมมุติพี่บอลลองตั้งชื่อว่า CT แล้วกัน สมมุติ เนาะ CT CT Music แล้วกันสมมุติอย่างนี้นะกด done มันก็จะมาอยู่ในตรงนี้ซึ่งมันเป็นจาก Factory เมื่อกี้เนาะคราวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้โดยการกด manage แล้วก็ select นี่ครับ แล้วใช้คำว่า batch color อ่า เลือกสีได้ว่าอยากจะให้สวิตช์ของเราอะตรงเนี้ย preset มันขึ้นเป็นสีอะไรในหน้า preset ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในโหมด snapshot นะแต่เดี๋ยวพี่ลองดูว่ามันไปหน้า preset ได้ไหมCT Music เราอยากได้สีส้มปะ สีส้มครับ สีส้มกดสีส้มแหละ เป็นสีส้มละเห็นไหมครับ ซึ่งอันนี้ง่ายมากคราวนี้เราจะสร้างจาก เปล่า ของเปล่าเลย เมื่อกี้เราเซฟจาก Factory เนาะ ใช่ พี่บอลกดตรงนี้ ครับ แล้วพี่บอลกด New Preset พี่บอลจะเห็นว่าเขาจะมีเทมเพลตมาให้ อ๋อ Template เห็นป่ะมันจะมีเทมเพลตมาเยอะเลยว่าซีรีส์เป็น Parallel เป็น 4 Cable Method 4 Path หรืออะไรก็แล้วแต่คือเลือกได้เลยกีตาร์ and vocal โอเค อันนี้เหมือน Factory ให้เลยก็คือเป็น Vocal ทุกคนจะถามว่า อ้าวแล้วผมจะเซตแฟนทอมตรงไหนเนาะพี่บอลลองหากันดูว่าแฟนทอมน่าจะอยู่ในเซตติ้งของพี่ลองหาดูนะ global หรือเปล่า
อินครับ นี่นะฮะไมอินแฟนทอม ออนออฟได้แล้วก็กาวลิฟได้นะครับ เจอแล้วครับ นี่กาวลิฟ ถูกต้องออนกับออฟได้ สมมุติว่ามีสัญญาณรบกวนแล้วก็ยกกาวลิฟขึ้นมา ไม่ต้องไปปรับข้างหลังแล้วนะฮะ ใช่ก็คือเข้าตรงนี้ได้เลย ใช่คราวนี้เราก็จะพาพี่เกมนะครับมาสร้างพรีเซตของเรากันเองที่แบบว่าเริ่มจากศูนย์ เขาเรียกว่า start from scratch ก็คือเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ผมขอรีเควสพี่เกมครับเราอยากได้เชนแบบ อันนี้กีตาร์ใช่ไหมครับ แล้วยิงวิ่งปุ๊บแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่าง โอเค เป็น ก็ ยาวๆเลย กีตาร์อินพุตเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ย ครั เรา บ กดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะไปไหน เราจะ direct ไปก็ได้เนาะ ใช่ เราจะ direct ไป XLR ก็ได้ ใช่ อันนี้คือ output นะเราจะไปโฟน direct นี่ไง เราจะลงไป pad 2A ก็ได้ ตอนนี้คือบอร์ดใหญ่มาก ก็เท่ากับว่าเรามีเชนอย่างนี้วิ่งมาปื๊ดแล้วก็มานี่รุดเอาสุดท้ายนี่คือเมนแมทริกเอาคือเอาทั้งหมด ทุกอย่าง ถูกไหมโอเค ทุกอย่าง ตอนนี้ออฟอยู่นะ เกรดยังไม่ได้ใส่โอเค เหมือนเดิมไลซิกเดอินพุตเขาจะมี ตามสไตล์ noise gate ติดม อย่าง ให้ แรกพี่บอลเลือกเลยครับ จะเริ่มที่จะใช้ดีเลย์ก่อนก็ได้ ไม่ได้ สตาร์ทจากแอมก่อนไหม พี่เกมอยากได้แอมไหนครับ แอมอันนี้ก็จะเป็นอัลโกล่าเนาะ ขอเสียงครีมก่ ข อ อน ดู เนาะ ว่ามันมีอะไร อ๋อ เลือกเป็นแบบนี้ก็ได้ Legacy ก็ได้ ก็จะมีแอมตามที่ต้องการ ลองดูซิมีอะไรบ้าง Piston Double พี่ขออันนี้ The Lux Reverb ใช่ สมมุติว่าพี่ลองใช้สูตรของพี่แล้วกัน พี่ลองอัดไดรฟ์ขึ้นไปนิดนึง ไปดูหน้าแคปหน่อยครับ พี่บอลลองดูซิเขาใช้ไมค์อะไร เขาใช้ริบบอน พี่ขอลองเทียบ 57 กับเซนหน่อย พี่บอลไปเซนหน่อยไหมครับ ครับ พี่ชอบเซนมากกว่า แต่ว่าจริงๆ คือประกายถ้า 57 พี่จะคัดไฮนิดนึง เพราะตัวนี้โลคัดไฮคัดยังไม่ท ไม่ได้ท ใช่ ำสมมุติ ไม่ พี่ ทำ บอลลองไป 57 คัดสักสมมุติพี่สตาร์ทที่ 12.5 สมมุตินะ อันนี้ไม่มี พี่จะใส่สัก 12.5 เหมือนเดิม สังเกตว่าพี่จะชอบ 57 แต่ว่าพี่จะคัดอะจากตอนแรกที่พี่เลือกเซนเนาะตอนนี้พี่กลับมาโฟกัสที่ 57 มันเหมือนเราปั้น 57 จนแบบ ใช่แล้วมันโอเคเลย อันนี้คือโอเคเลยเสียงครีม กลัวหาย เซฟก่อน เซฟก่อน CT Music ครับผม สีส้มครับผม กดดัน ไป โอเคตอนนี้เราได้แอมได้แคปแล้วชอบเลย เดี๋ยวผมจะเติมรีเวิร์บให้ พี่บอลเลือกเลยเติมรีเวิร์บจะเติมเชนล่างเชนบนแล้วแต่ จะเติมตรงนี้เลย โอเค นะครับ คราวนี้พี่เกมชอบรีเวิร์บแบบไหนครับ เพลทไดนามิกเพลทแล้วกันง่ายสุด เดี๋ยวผมว่าถ้า แถ ผ ว ม ๆนั้น ชอบนะ ผมจะชอบประมาณเนี้ย ตู้คลีนแคปก็คู่กันแล้วพี่ก็ adjust mic เนาะแล้วก็มี reverb มาตัวหนึ่งลองฟังดูนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์อยู่ในไดนามิกมั้งถ้ามันจะอยู่ในไดนามิกป่ะ ใช่ครับ พี่ลองตัวนี้ก่อนหน้าตาดี สังเกตว่าจะเริ่มมีอาการจี่มาแล้วนะ ขอดูหน้าตาครับ ชัดเจนไหม ชัดเจน ว้าว เฮ้ย สตูดิโอ คือถ้าพี่ออฟนะ ฟังกีตาร์เพียวๆ พอพี่ออนปุ๊บทุกอย่างมันจะใหญ่ขึ้น ผมว่ามันได้นะไม่ได้เลือก คือไม่ต้องรู้อะไรก็ลากดูอะ เออ ลากดูปุ๊บแล้วมันก็จบเลยอ่ะ ใส่ไปแล้วก็ ตา ยังขยับได้ โอ้โห ได้เลย อิสระ ได้ มาก เล เลย ย หรือถ้าแบบคุณอยากทำเป็นพาเรลก็ดึงลงมาอย่างนี้ได้เลย พี่ขอเปิดเกรดหน่อย อ่า สมมุติเราเปิดเกรดออน
เห็นไหมว่า G หายไปละเห็นไหมครับก็สามารถ adjust ตรงนี้ได้อยากให้มีอะไรอีกผมอยากได้ดีเลย์ delay มีเทปไหมไม่มีเทปหรอมีนะฮะน่าจะมีเนี่ย transistor tape ลองดูซิหน้าตาเป็นไงจ๊ะเทลพี่ออนอยู่แล้วครับนี่ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้แล้วนะพี่ว่านี่ได้แล้วโอเค reverse delay แล้วจะขาดคอรัสไม่ได้คอรัสเดี๋ยวพี่ขอใส่ไปเรื่อยๆเลยพี่ขอเราออฟอันนี้ก่อนคอรัสอยากไว้หน้าไว้หลังแล้วแต่งั้นเอาไว้หลังแอมแล้วกันหลังแอม modulation ถ้าหลังแอมพี่แนะนำว่าเป็นสเตอริโอครับนี่มีไหมลองฟังดูนี่กดปุ๊บมาปั๊บใช่เลยว่ะคราวนี้เราจะลองอะไรอีกไหมครับ overdrive ครับโอเค overdrive แบบวางกับแอมชุดนี้เลยครับสมมุติพี่สตาร์เตอร์จาก Tube Scream แล้วกันนะถ้าเป็นคลอนล่ะถ้าเป็นคลอนก็ต้องเปลี่ยนครับถ้าเป็นคลอนรอไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เกมชอบเหมือนเขาจะชอบอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนพอมีก้อนหนึ่งพอดี signal chain ผมเหลือใส่ได้เต็มเลยครับอันนี้ใช้คำว่ายิ่งกว่าขิงเรียกว่าขาเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็คอนะมาคอนมาหน่อยเซนทอมา1ก้อนโอเคลองฟังดูอันนี้พี่ลองปรับพี่จะลองทำสิ่งหนึ่งสมมุติว่าพี่อยู่ที่ snapshot Storm A ก่อนตอนนี้ทุกอย่างมันถูกแอดไว้ในตามบล็อกใช่ไหมสมมุติถ้าพี่จะย้าย Screamer ไปที่บล็อกนี้พี่จะเลือกเป็น Screamer เนาะพี่แตะแล้วมี assign block Screamer จะไปอยู่ตรงนู้นแล้วนี่มันง่ายกว่าตัวเก่าอีกแล้วใช่เพราะว่าพี่แค่แตะเช่นพี่อยากได้ Screamer ตรงนู้นเนาะแล้วพี่อยากได้ดีเลย์ไว้แถวนี้พี่ก็ไปที่ดีเลย์แล้วพี่ก็แตะอย่างนี้สักแป๊บหนึ่งแล้ว assign พี่อยากได้คอรัสไว้ใกล้ๆเท้าพี่แตะไปที่คอรัสพี่แตะตรงนี้นิดนึง assign ปึ๊บคราวนี้พี่อยู่ในคลีนป่ะมีคอมเพรสเซอร์ทำงานอย่างเดียวมันไม่ได้มีระบบทัชสกรีนเดียวมีทัชที่ฟุตสวิตช์ด้วยนะครับเพื่อมันง่ายมากเลยก็คือแค่คุณเลือกอยากให้มันอยู่ตรงไหนอยากทำอะไรคุณเลือกได้เลยพี่แค่แตะครับจริงๆแล้วผมว่าเซตอัพเนี้ยมันอาจจะเหมาะกับแนวแบบพวกคลีนหน่อยใช่ใช่มีแบบพวกแบบแนวบูติกหน่อยพวกแบบอย่างโอเวอร์ไดร์อะไรเงี้ยคราวนี้ผมอยากได้เพ็กซี่โอเคซึ่งผมจะอาศัยซิกแนลเชนเนี้ยแหละโอเคทำเพ็กซี่บอลจะเอาเพ็กซี่ไว้ไหนเดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ก่อนพี่บอลเลือกเลยผมจะออฟทุกอย่างไปก่อนครับแล้วผมจะมาเริ่มกันตรงนี้ครับโดยการที่สมมติเราเลือกแอมที่พี่เกมชอบเลยเพ็กซี่ตัวนั้นก็ได้เพ็กซี่นี่เลยครับพี่ขอฟีดคอมจากข้างบนได้คือผมจะชอบแบ่งเป็นพาร์ทระหว่างแอมคลีนแล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์ที่แยกกันคราวนี้เป็นพาร์ทแอมแต่บางทีเนี่ยรีเวิร์บเนี่ยถ้าสมมุติเราชอบตรงที่แอมคลีนอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องปรับใหม่ก็ได้โดยการที่เรา copy block ไปปั๊บสมมุติมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วกดออกลึกมากรีเวิร์บสบายๆเลยก็คือง่ายๆคือ copy ก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่ชอบก็เปลี่ยนประเภทไปเอาดีเลย์สมมติเอาดีเลย์ใหม่ก๊อปผมอันนี้เลยก๊อปลองเปลี่ยนประเภทไหมเราเป็นดิจิตอลนี่ดิจิตอลดีเลยมีไหมดิจิตอลโอเคประมาณนี้เนี่ยเสียงที่ได้ยินนี่คือสดนะครับสดอันนี้ปรับสดครับไม่มีการไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนเลยพี่ลองเอาว่าได้ฟีดเหมือนเดิมพี่ลองฟีด
ลองฟีดจากนี่ใช้เราเปิดตู้นี้เนาะพี่ฟีดสครีมก่อนพี่จะใช้แอมอย่างเดียวนะครับแล้วลองฟังสิ่งนี้พี่ลองเล่นเบามีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยครับผมจำได้คือผมเคยคุยกับพี่เกมครั้งหนึ่ง ครับ เมื่อสมัยยุคฮีลิสเมื่อก่อนที่บอกว่าเขาจะมีการจำลองที่เรียกว่าเลโทเรียลใช่ใช่ใช่นึกพอนึกออกที่เราจะเอามันไว้สุดท้ายของเชนก่อนที่จะออกไปอ่ะฮะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเนี้ยมีไหมเหรอใช่ลองหาดูมีไหนครับอันเนี้ยของเล่นเลยลองดูต้องดูมันชื่อว่า Retro Reel อะครับใช่ครับมันเหมือนเป็นเทปปะคือตอนแรกอะถ้าเราปิดนะพี่รู้สึกว่ามันก็คือแอมเพียวๆที่เป็นวินเทจแอมแต่พี่พอเปิดปุ๊บอะพี่ว่าตอนเนี้ยอะไรที่เราอัดเข้าไปอะมันไม่มีคำว่าไม่ดีเลยว่ะตอนนี้อันนี้เราไม่ได้อวยนะเพราะมันใช้งานได้จริงๆอะมันไม่ได้แบบว่าใส่เข้ามาแล้วมันใช้ไม่ได้เนาะมันใส่อะไรไปก็ดีหมดอะใช่คราวนี้พี่อยากลองพวกเฟเซอร์พวกแฟงเจอร์หน่อยนะมีอะไรบ้างเอ่ยสคริปต์มอดเฟเซอร์อันนี้น่าจะเป็น MXR MXR แน่นอนลองฟังดูครับเหมือน MXR นะผมว่าเหมือนนะใช่เลยแหละใช่เลยเสียงเดียวกันเลยคราวนี้พี่จะลองพี่เอา Analog อันนี้แล้วกันอันนี้น่าจะเป็น Analog Man Distortion อันนี้คือเปิดพรีเซตแล้วเล่นเลยนะครับลองฟังดูมาครับฟีดแบ็ทุกอย่างทำงานมา 100% หน้าสตอม A เนี่ยมันเต็มแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะสมมุติเรามีสตอมมากกว่านี้พี่กดค้างแล้วพี่ไปสตอม B มันสามารถแอดไซน์เข้าไปได้อีกนะอันนี้กลับมาที่สตอม A ก่อนคราวนี้ snapshot อะครับเราจะเริ่มจากยังไงดีเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอย่างนี้ครับพี่เกม snapshot ผมจะวางแบบนี้เลยก้อนแรกอยากทำเสียงคลีนโอเคก้อน2จะแอดจนไปถึงมาเชลก็จะให้ครบ snapshot เลยงั้นเราเริ่มที่ snapshot แรกก่อนทุกอย่างตอนนี้พี่ต้องปิดให้หมดแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันจะบอกก็คือพี่บอลเราดูนะมันต้อง snapshot bypass เนาะใช่ครับโอเคคราวนี้พี่บอลจะเริ่มสร้าง snapshot ให้ดูนะครับไปเลยครับผมเปิดจากแอมตัวแรกที่เราเซตกันเนาะซึ่งตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเราเปิดคอมเพรสเซอร์ไปอยู่แล้วเพราะเราขี้เกียจปิดเราก็เปิดอยู่แล้วแต่ว่าเราใส่ก้อนได้เยอะนะครับเพราะว่าเชนมันยังเหลือแล้วผมขอแอด reverb snapshot 1ครับเซฟครับอันนี้ได้ snapshot 1ได้แล้ว snapshot 2ผมอาจจะ assign เป็น delay บวก chorus
สายนักดนตรีกลางคืนที่อยากเรียกว่าเก่านะท่อนเก่าท่อนเด็ดนะก็คือเหยียบมาเลยท่อนเก่า มันบอกอายุเรานะบอลมันไม่ได้นะบางทีอ่ะ โอเค ที่มันมีปิกกิ้งมันมีอะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างนั้นดีกว่า พี่กิ๊กอาจจะไม่เข้าใจครับ ท่อน แต่ เก่า ถ้าเก่าเนี่ยทุกคนรู้ อันที่ 3 ครับ ผมจะให้พี่เกมเดี๋ยวผมจะปิดดีเลย์ปิดคอรัสครับพี่เกมอยากได้เป็นมิโนทอร์หรือว่า808ดี เอา808แล้วกัน โอเคปั๊บ แล้วลองเช็คก่อนดีว่า 1 มันมาหรือยัง1 snapshot 2 ท่อนเก่าพี่บอลเดี๋ยวเราจะเขียนว่าท่อนเก่านะ ท่อ ฮะ นเก่า 4พี่เกมต้องการอะไรครับ ริทึมอาจจะเป็นเสียงตู้แตก โอ แล้วกัน เคเสียงตู้แตกนะครับ ตู้ ขออนุญาตมาแชลครับ เปิดตู้คราวนี้ อันนี้ รีเวิร์บขอรีเวิร์บเขาด้วย รีเวิร์บกับเขาด้วย ตอนนี้พี่เลเวลแอมริทึมกับคลีนไปละ ครับ แต่ละ snapshot แต่พี่อยากได้คลีนอันเนี้ยดังเลเวลหนึ่ง ครับ แล้วคลีนอันเนี้ยดัง อีก level หนึ่ง อีกเลเวลหนึ่งทำไงเอ่ย เรากดไปที่ snapshot ที่ 2 ครับ เลือกไปที่สิ่งที่เราต้องการถูก ถู ไหม กต้องครับ แล้ว เราก็แค่กดไป1ทีนะครับ ที่ตัวพารามิเตอร์ตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้อยู่ snapshot 2ปุ๊บจิ้ม snapshot control แค่ไปทริกเกอร์บายพาสตรงนี้ให้มันออนซะ ใช่ แล้วจากนั้นหมุน อยากให้เท่าไหร่ครับ 5.5 5.5 โอเคครับ เสร็จครับ เสร็จแล้วเหรอ เซฟไปก่อนครับเพื่อ โอเค ความชัวร์ โอเคคราวนี้ดูที่ 6.5 ที่เป็นอันแรกที่พี่เป็นคลีนโอเค คราวนี้มันก็จะทำได้ทุกพารามิเตอร์ถูกไหมถ้าพี่ลองเช็คดู Master Snapshot Control Treble Sag Master ได้ทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนชื่อ Snapshot ให้คนดูสุดท้ายเลยกัน โอเคครับ ก็มาที่นี่ครับ เห็นไหมจะมี snapshot ขึ้น กด rename and color นะครับ อย่างเช่นอันแรก เอาไปเร็วๆแล้วกันนะ อันแรก clean ขอทำเป็นสีเขียวครับ ได้เลยครับ clean โอเค กด ไป done คราวนี้เห็นไหมครับว่าก็จะง่ายมากนี่ clean ขอรัดสีน้ำเงินนะนี่จะไปนี้นี่พี่อยู่ในลีดนะครับทุกคนพี่ไปสต็อกอยากใส่คอรัสทุกคนสังเกตว่าเวลาพี่เปลี่ยน snapshot ดูสีที่ตากล้องแล้วดูตัวเลขเห็นไหมครับว่าสีเขียวเลข 1น้ำเงินเห็นไหมตัวเลขเปลี่ยนตามสีที่เราเซตไว้เลยจริงๆเราก็อยากจะพูดเรื่องนี้มากคือ showcase mode นะครับซึ่งมันเป็นวิธีการโยน track อะไรเข้าไปก็ได้วันเนี้ยเราแค่ลองโยน1 track เข้าไปเนาะพี่จะเข้าไปที่โชว์เคสก่อนก็คือโหมดที่เป็นรูปเนี่ยเครื่องหมายเหมือนเพลงนั่นแหละครับกดเข้าไปมันก็จะมีเหมือน tracking อย่างเงี้ยซึ่งเรายังไม่ได้โยนเข้ามาเนาะคราวนี้วิธีการโยนเขาจะบอกเลยว่าให้ connect กับตัวชื่อแอปว่าอะไรครับแอปเนี่ยมันก็คือ Helix Stadium XL แหละแต่ว่าถ้าเราเสิร์ชไปช่วงแรกเราอาจจะไม่เจอ แต่ถ้าเราเสิร์ชไปนะครับมันจะเขียนว่า 1.2.1 เราจะเข้าใจว่าเป็นเฟิร์มแวร์จริงๆไม่ใช่นะเราโหลดอันนั้นแหละโหลดมาเลยพอติดตั้งเสร็จปั๊บมันจะชื่อว่า Helix Stadium XL Wi-Fi แล้วเราก็ต่อ USB Type C to คอมคุณอ่ะ ใช่ อย่างเงี้ยแล้วกันถ้าใครเป็น Type อื่นก็ต่อแต่ว่าของเราจะเป็น C จากตัว ใช่ Helix เนาะจากนั้นมันจะ connecting device กันเนาะมันจะ ใช่ครับ หากัน ใช่ครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นมาอย่างที่เราเห็นในจอนี้ ถ้าพี่ ใช่ กลับไปที่ Home หรือพี่กดอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับ มันก็จะลิงก์กันอยู่แล้ว อันนี้เคลียร์เนาะ ครับ คราวนี้ในโหมดโชว์เคสครับ พี่บอลลองโยน มันจะมีในหน้าของ Edit เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมี รูปเพลง ใช่คราวนี้พี่บอลกดเข้าไปหน่อย มันจะบอกให้ drag song หรือ mp3 หรือว่า wave อะไรก็แล้วแต่พี่บอลลองยกลงมาอันนี้เพลงอะไรไม่รู้นะ เราลากได้เลย drag แล้วก็ drop ลงไป จากนั้นมันก็จะขึ้นพี่บอลลากมาปึ๊บไปแล้วครับ มายังฮะจากนั้นจะมีคำว่า transfer ป่ะ ใช่ครับกด พี่บอล transfer ครับ transfer มาปึ้งอันนี้ที่ตัว Helix ก็น่าจะขึ้นมาไหมจะขึ้นแล้ว new song import successful นะครับพี่ก็ลองไปดูน่าจะเป็นตรงนี้นี่ฮะมาแล้วจากนั้นพี่กดคลิกเวฟก็จะขึ้นมานะครับคราวนี้อย่าลืมว่าเราสามารถฟีดพี่กลับมาหน้าเมทริกเนาะพี่จะฟีดมิวสิกตรงนี้ได้สมมุติว่าพี่เอาเบาๆไว้ก่อนเดี๋ยวจะลั่นเราสามารถกดเพลย์ได้ที่เราคุยตั้งแต่แรกครับพี่บอลกดเพลย์ไป
ต่อมาพี่จะบอกว่าเวลาเราเพลย์ครับเราสามารถฟีดตรงนี้ได้สมมุติว่าพี่กดเพลย์สามารถแจมไปกับสิ่งนี้ได้คือโยนแทร็กที่เราชอบไว้ได้นะครับจะทำเป็นเพลย์ลิสต์ซองของเราก็ได้ตามนี้เลยแล้วเราสามารถ mix สิ่งที่เราต้องการได้ถูกไหมครับคราวนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้าง amazing มันจะมีคำว่า flag นะครับเป็นธงเนี่ยพี่กด flag ตรงนี้เนาะอาการมันจะเหมือนกับสามารถ marking สมมุติว่าให้ถึงตรงนี้สมมุติพี่ให้ถึงตรงนี้พี่กลับไปที่ flag ก่อนพี่จะเปลี่ยนพี่ลองดูนะตอนนี้เราอยู่ใน snapshot 4พี่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น snapshot 6ตอนนี้พี่อยู่ที่4นะพี่ลองดูว่ามันจะเป็นอย่างแฟลกได้หมดนะครับเช่นเรามี Data 1 ลายสมมุตินะเราก็จะแฟลกได้ว่าถึงเฟสตรงนี้เมื่อกี้เราอยู่ snapshot 4เนาะแล้วพี่ให้มันเปลี่ยนเป็น snapshot 6ที่เป็น lead โดยที่พี่ไม่ต้องเหยียบอะไรเลย no midi นะครับพี่ไม่ได้ใช้คำสั่ง midi นะแค่อยู่ใน tracking ตรงนี้แล้วพี่ start flag ตรงนี้ได้เลยซึ่ง flag มันทำได้เยอะมากนะครับจะ exit amp ก็ได้ unity ก็ได้จะ looper ทำงานก็ได้แล้วสมมุติว่าเราจะเพลย์ต้องก้มไปกดหรออะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับพี่กด hold แล้วก็ไปที่ transport กลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้วพี่กด play พี่ปิดได้พี่ออนต่อพี่มิวได้พี่กลับไปที่จุดเริ่มต้นเราออนเมทานอมได้พี่สามารถสร้างลูปเปอร์ได้แล้วสิ่งที่เขาเคลมไว้ก็คือสามารถโยนแทร็กได้ถึง8แทร็กนะครับ8แทร็กแต่วันนี้เราสาธิตง่ายๆเราโยนไปแทร็กเดียวกันแล้วแฟลกได้หมดว่าจะให้มันทำงานตรงนี้สมมุติตรงนี้อยากเป็นอย่างอื่นคุณก็แฟลกอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ได้เลยเพราะงั้นอันนี้มันเป็นหนึ่งสิ่งที่พี่ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์แบรนด์ไหนมีในตอนนี้นะในวันที่เรารีวิวกันอยู่นะเพราะงั้นอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากเข้าหน้าเซตติ้งได้ครับคือตรงนี้นี่3 ขีดพี่บอลกดปึ้งอันแรกคือพวกตระกูล bypass control ลองกดไปดูว่ามันมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกเห็นไหมครับมี MIDI learning MIDI switch จะใช้อันไหน type จะเป็น momentary latching หรือ bypass อะไรก็แล้วแต่ในแต่ละก้อนเนาะ command center เข้าซะหน่อยชัดเจนไหมครับคราวนี้เราจะเห็นนะครับว่าฟุตสวิตช์ทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เนาะเราก็จะเซตฟุตสวิตช์นี้เป็นอะไรก็สุดแล้วแต่เราเลยแล้วเราจะมีอีกหน้าหนึ่งที่เรียกว่า Stormby สามารถเซตอัพได้อีกจะเป็น Looper จะเป็น Unity จะเป็น Hotkey เพราะงั้นคุณจะมี2หน้ากระดาน2หน้าบอร์ดที่อยู่ในนี้และ Switching ได้อันนี้คือหน้า Command Center ก็จะเหมือนกับของเก่าอยู่แล้วแต่ว่าเป็น Touch Screen ที่ง่ายขึ้นแล้วก็มีฟังก์ชันใช่ง่ายขึ้นนะครับโอเคงั้นแบ็กไปสิ่งนี้ที่น่าจะว้าวคืออันนี้ครับอย่างตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่โลคัทแล้วก็อันนี้เป็น
เนี่ยเราก็สามารถเลือก High Cut High Shelf คือมันตอบสนองมากๆสมมติว่าเราเฮ้ยทำไปแล้วไม่โอเคก็รีเซ็ต โกงครับ พี่บอลลอง ผมขอกวาดโลครับ อันนี้ลากนะปกติเราจะต้องหมุนเนาะตอนนี้เราอยู่ใน XLR สมมุติถ้าเราจะใช้เฉพาะ XLR เพื่อ Global EQ สำหรับ XLR อย่างเดียวก็ได้หรือจะ Global EQ ในหูฟังเราอย่างเดียวก็ได้หรือจะ Global EQ เราใน Quarter Inch ที่เป็น Output ก็ได้เพราะงั้นมันจะ separate มันแยกกันเลยครับสมมุติเราเซตอันนี้ใช่ไหมครับเซตอันนี้ใน XLR เนาะเราอาจจะกด copy แล้วเราอาจจะไป paste ที่หูฟังเราก็ได้ ชอบครับ เพราะว่าบางคนอ่ะเฟด EQ ยังไม่เป็นด้วย แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเราใช้นิ้วติ๊ก กวาดเอา ใช่มันเหมือนหูเราอ่ะเราจะได้ยินตามที่เรากวาดอันนี้สะดวกกว่าแถมพอเรากวาดไปเสร็จเสียงมันได้แล้วเรามานั่งดูก็ได้ว่าเฟดเท่าไหร่ ถูกต้อง มันเป็นความรู้เพิ่มเติม ถูกต้องเพราะว่ามันก็ง่ายกว่าการไปนั่ง ใช่ หมุนว่าเอ้ย แล้วเราจะรู้ เลขนี้ ยังไง มันจะยังไง ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราอัพเฟิร์มแวร์แล้วเนาะซึ่งอันนี้เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดก็จะเห็นที่มุมว่าเป็น 1.2.1 ซึ่งพี่บอกก่อนว่างาน NAMM 2026 ปล่อย 1.3 มีฟังก์ชันที่เรียกว่าโคลนเข้ามาแสดงว่าเราจะสามารถโคลนแอมได้ พี่เห็นคลิปหลุดออกมาแล้วก็คือเจ้าตัวเขาเองนั่นแหละเขาจะมีโคลนซึ่งพอเรากดโคลนปุ๊บมันก็จะทำการโคลนแอมเนาะ ครับ แล้วเวลาเราเลือกแอมอะครับพี่ขอออกไปตรงนี้นิดนึงถ้าเป็นตัวใหม่นะเราเลือกแอมปุ๊บเนี่ยสมมุติเราจะเลือกแอมเนาะมันมีโมเดลขึ้นว่าโคลนก็จะมีแอมที่โคลนมาใหม่ให้คุณใช้อีกมันจะไปอีกเทคโนโลยีหนึ่งแล้วว่าคุณจะมีทั้งโมเดลเลอร์ที่โคลนนิ่งแอมมาได้ด้วย โครนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นโครนที่เขาทำมาเพื่อใส่มาตรงนี้หรือจะเป็นยูเซอร์เปล่าๆแล้วให้เราทำ เราสามารถโคลนแอมอื่นก็ได้เหมือนการแคปเจอร์เลยครับก็คือคุณต้องมีโหลดบล็อกหรือมีอะไรก็แล้วแต่ใช้วิธีการเซนด์อินเอาท์เหมือนเดิมซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้บอกนะว่าทำยังไง แล้วอีกอย่างหนึงเราสามารถซื้อได้ไหมครับ เขาจะมีมาให้อยู่แล้ว อ๋อ เขาจะมีโมเดลโคลนมาให้ในจำนวนหนึ่ง โอเคครับ แล้วเขาก็จะมีโมเดลที่เราโคลนลงไปในยูเซอร์ก็ได้ มันยิ่งกว้างไปกว่าเดิม แล้ แล้ว ว ถ้าบอกว่าเมื่อกี้อะไรนะอัลกูร่า อากูล่า เราว้าวแล้ว ก็จะว้าวแล้ว ก็คือเหมือนไลซิกอ่านเกมขาดมากอะว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีไปถึงไหน อย่างค่ายบางค่ายก็เป็นโปรไฟเลอร์มาบางอันก็เป็นแคปเจอร์เขาก็ยังมีไอ้จุดเนี้ย เติมมาให้อีก ใช่ มันจะมีระบบ Wi-Fi ครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเท่าที่เรารู้ก็คือเมื่อกี้ตอนที่แกะกล่องมา ครับ เฟิร์มแวร์มันไม่ใช่อันนี้หรอกทางร้านก็คือต่อ Wi-Fi กับร้านใช่ไหมครับต่อ Wi-Fi กับร้าน ซึ่งตอนนี้ต่ออยู่ปะเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็น Wi-Fi ก็เดี๋ยวมันจะสแกนหาว่าจะมี Wi-Fi อะไรขึ้นมาบ้างเนาะเนี่ยเห็นไหมต่อเป็น CT ไปละ ใช่ โอเคพอเขาต่อปุ๊บเนี่ยเมื่อใดที่มีเฟิร์มแวร์อัปเดต available มันจะขึ้นตรงนี้แล้วมีดอทสีแดงๆเล็ก แจ้งเตือน ๆใช่แล้วมันก็จะขึ้นมาที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับเพื่ออัปเดตซึ่งเมื่อกี้ใช้เวลาอัปเดตก็จะมีสัก5 ถึง 10 นาทีมั้งเมื่อกี้ก็อัพเป็นล่าสุดแหละนะครับวิธีอัพง่ายมากผ่าน Wi-Fi ต่อ Wi-Fi เขาก็ดึงข้อมูลลงมาไปต่อที่อะไรอีกแบ็กอัพอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับแบ็กอัพไฟล์ต่างๆก็ไม่มีอะไรบลูทูธพี่นี่โทรศัพท์พี่เกมนะครับโทรศัพท์พี่เกมนะเดี๋ยวพี่จะลองดูว่าเฮ้ยมันต่อบลูทูธได้เหรออันนี้อันสดๆเลยขอหาบลูทูธเขาหน่อยปึ๊บเปิดอยู่ครับ เปิดอยู่ไหมฮะ เปิดอยู่ครับเนี่ยมันเจอของพี่เกมใช่ปะ ของพี่เห็นไหมครับ iPhone 13 PM เกม Connect to Guitarist พี่ลองกดนี่พี่อยู่ใน Apple Store เนาะแสดงว่าเราสามารถซ้อม YouTube เปิดเพลง Playback ผ่านบลูทูธ เจ๋งๆ ได้นะครับคราวนี้พี่ขอเข้ามาที่เมื่อกี้พี่กดไปที่ตรง XLR output เนี่ยครับ ครับ สังเกตว่ามันจะมีบลูทูธใช่ไหมถ้า connect อยู่มันจะขึ้นใช่ไหมสมมติว่าพี่เปิดให้ดูสั้นๆแล้วกันสมมติพี่เปิดเพลงนี้โอเคพี่เปิดมาแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะมีเกณฑ์ขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยคือหน้าเมทริกเหมือนกับมิกเซอร์เลยครับบอลมันก็จะฟีดได้เลยว่านี่คือ output ของ XLR output เนาะพี่ไป headphone ก็แยกกันอีกถูกไหมมี 3 ก็คือมี quarter inch คราวนี้พี่บอลลองกดปุ่มบวกดูนะครับ
กดปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมิวสิกหมายความว่ามันจะมีโชว์เคสมิวสิกที่เราเปิดในต้นอะที่มันมี8แทร็กมันก็จะฟีด8แทร็กได้อีกถูกไหมครับอันนี้คือในส่วนของมิวสิกนะโชว์เคสแต่ถ้าพี่บอลมาตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเอาต์พุตในแต่ละอันที่เราจะฟีดได้เห็นไหมว่าเราจะบวกลบสมมติว่าพี่เล่นอยู่ในตอนนี้มันจะบอกเลยว่าอะไรออกไหน 1A กับ 2A มันออกกันอยู่เนาะเราสามารถฟีดได้ตามต้องการเลยนะครับเนี่ยลดบวกได้โซโล่ได้มิวได้แพนได้งั้นเราแยกกันอันนี้คือ output main อันนี้คือโชว์เคสที่เราจะโยนไฟล์ลงไปที่พี่บอกตั้งแต่ต้นว่า8 track มันสามารถฟีดอะไรได้บ้างสามารถลด track ได้แล้วก็เราสามารถส่งเขาอินไปหาคนอื่นได้ส่งเมทานอมลดความดังความเบาได้ซึ่งเรา separate แยกกันเลยนะครับว่านี่อยู่ใน XLR quarter in หรือว่า headphone อีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่อยากให้ดูเรื่องของ Foot Switch นิดนึงตอนนี้จากโรงงานเนี่ยครับเขาจะเป็นStorm กับ preset เนาะมันไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นอย่างนี้เนาะตอนนี้โหมดมันเป็น preset กับ storm switching ไปมาอย่างนี้เนาะซึ่งถ้าเรากดค้างก็เหมือนที่เราบอกตั้งต้นมันจะมีให้ไปอย่างอื่นได้แต่ถ้าเราอยากจะคัสตอมในแบบของเราทำได้นะครับเริ่มจากฝั่งทางพี่บอลก่อนเป็นแบงค์อัพแบงค์ดาวพี่อยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมได้เข้าไปที่ไหนเราสามารถเข้าไปที่ setting แล้วก็ไปที่ global setting ครับข้างบนมันจะให้เลือกเยอะเราก็เข้ามาที่ switch and pedal เบื้องต้นเนี่ยหน้าแรกมันจะเป็นอันนี้นะฮะถ้าเราอยากเปลี่ยนfoot bank up bank down เนี่ยเราเลื่อนไปหน้า2แล้วมันจะเขียนว่า bank slash down switch พี่บอลลองหมุนดูครับคราวนี้ผมลองเปลี่ยนนะครับไปทางไหนบ้างเป็น preset ก็ได้ up down preset snapshot นะครับซองนะครับmarker นะครับคือซองเนี่ยหมายความว่าเราทำซอง list ไว้นะครับแล้วมันก็จะเลื่อนพี่ลองเปลี่ยนเป็น preset ก่อนpreset ต่อมาถ้าพี่อยากจะเปลี่ยนจาก storm เป็น preset พี่อยากเปลี่ยนเป็น snapshot กับ storm Aเลื่อนหน้าแรกครับมันถามว่าฟุตสวิตช์ที่6ก็6ก็คืออันนี้ถูกต้องครับเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเราเป็น snapshot แล้วก็สลับกับอีกอันนึงเป็นอะไรดี storm A โอเคคราวนี้ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น preset อันนี้หน้าแรกคือพี่ใช้ระบบ snapshot ในการเปลี่ยนเสียงใน preset นี้ถ้าพี่อยากจะ add something ในแต่ละ snapshot พี่ก็มา storm A ถ้าพี่อยากจะเปลี่ยน preset กลับไปหน้าเดิมแล้วพี่บอลลองกด preset ดิกลับมาเวิร์กเลยคัสตอมได้ทุกปุ่มเราเดินทางมากันไกลมากเลยนะครับไกลมากเลยครับ นี่คือครั้งแรกของพี่ก่อนบอลก็เหมือนกันครั้งแรกจริงๆเปิดกล่องส่วนพี่โอเคหาข้อมูลพี่ดูอยู่แล้วพี่ดูตาม YouTube อยู่แล้วว่าเมืองนอกเขาลันช์อะไรมาบ้างเนาะก็สำหรับบอลก่อนรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าคุณใช้เฮลิกฟลอร์ตัวเก่าสิ่งแรกที่ผมจะพูดนะครับก็คือคุ้มกับการที่เราคอยออปชันที่ใช้ปุ่มกดจอทัชสกรีนผมกล้าพูดแล้วว่าส่วนตัวบอลเองเป็นจอทัชสกรีนที่ผมอินที่สุดประทับใจที่สุดในมัลติเอฟเฟกต์ณเวลานี้จากที่ได้ฟังเสียงออปชันของแอมในการชูสนู่นชูสนี่ผมรู้สึกว่าทั้งดีง่ายสะดวกวัสดุดีเดี๋ยวพูดไปก็หาว่าอวยไม่เป็นไรผมพูดจากความรู้สึกจริงๆจากคนที่เคยใช้มาตั้งแต่พอร์ต 500x นะครับแล้วก็มาจน Helix 4 จนถึงตอนนี้ผมบอกเลยว่าเทคโนโลยีไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะคือที่บอลจะบอกว่าถือว่าเขารีเสิร์ชมาได้ดีมากแล้วก็เขาเรียกว่าเขารู้ว่าในปัจจุบันนี้มือกีตาร์ทั่วไปส่วนใหญ่ต้องการอะไรอย่างน้อยโอเคเสียงคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของไลซิงอยู่แล้วเขาต้องการการเข้าถึง UI ที่ง่ายและ information ต่างๆคำว่าแซกเงี้ยเมื่อก่อนเราโอ้โหอะไรวะหมุนไปเหอะงงมากเลยแต่ตอนนี้เรากดปึ้งเรารู้เลยว่าอะไรคราวนี้พี่ขอพูดนิดนึงตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้ราคามาตั้งไกลแล้วเขามี accessory อื่นมาด้วยนะวันนี้ใช่พี่บอลหยิบมาหน่อยโอ้โหอันนี้คือมาคู่กันถูกไหมแต่ไม่ได้แถมนะฮะใช่ครับไม่ใช่บอกว่าคุณซื้อตัวนี้แล้วจะได้อันนั้นนะพี่บอลจับวัสดุรู้สึกไงบ้างก่อนอันนี้ผมว่าแข็งแรงมากคราวนี้เวลาใส่มันจะเป็นเหมือนกระเป๋าทหารนะครับเป้ทหารอะพี่บอลพอบอกราคาได้ไหมตัวกระเป๋าดีๆแบบนี้นะครับแข็งแรงขนาดนี้ราคาก็ค่อนข้างจะแข็งแรงครับผมโอเคราคาจะอยู่ที่ 12,900 บาทก็ลองดูราคากันดูว่ากระเป๋า 12,900 นะครับถ้าใครอยากได้ไปก็ของเรามีขายตัวฟลอร์คือตัวเล็กที่ไม่มี expression ราคาอยู่ที่ 78,900 บาทส่วนตัวนี้เลยตัวเรือธง Stadium XL Floor ตัวนี้ตัวใหญ่ราคาอยู่ที่ 96,900 บาทครับ 90,000 กว่าบาทครับ
อันนี้พี่ถามเลยมุมมองของบอลคิดว่าน่าจะเป็นเหมาะสมกับใครถ้าพูดกันด้วยเรื่องตัวราคาเนี่ยก็ต้องเรียกว่าราคาค่อนข้างสูงราคาสูงในตลาดตอนนี้เลยพี่บุญเลยแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับสิ่งแรกคุณต้องลองก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินว่าราคานี้แพงหรือเปล่าถูกต้องเพราะงั้นคำตอบนี้มันแทนกันไม่ได้เนาะสำหรับพี่เองพี่สรุปสั้นๆเลยว่าของพวกนี้มันเป็นเรื่องความชอบด้วยแหละสมมุติว่าเราเป็นแฟนลายซิกพอเจอตัวนี้ยังไงก็กรี๊ดครับบอกเลยว่ากรี๊ดจริงๆพี่คนนึงก็เป็นยูเซอร์ลายซิกพี่ใช้ SX Storm XL SX Storm ใช้มาก่อนเลยต่อมีดีอะไรเต็มสูบเลยพอมาเจอตัวนี้รู้สึกแบบเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เรารอคอยในระยะที่นานเหมือนกันทุกอย่างเพอร์เฟกต์ในตัว XL แล้วถ้าคุณไหวในงบนี้พี่ว่าซื้อแล้วใช้กันยาวๆเลยซื้อยูนิตเนี้ยอาจจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วสำหรับพี่ใครสนใจเข้ามาลองได้ครับวันนี้พวกเรานะครับพี่บอลนะครับส่วนพี่แม็กอยู่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวคงกลับมาถ้าเทปหน้าเจอพี่บอลอีกแสดงว่าพี่บอลมาเทคโอเวอร์แล้วใช่ครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับพบกันครับ